จากแสงแรกและภูเขาสูงผมกำลังเดินทางไปสู่ภูเขาแห่งศรัทธาหลังจากผมลงจากผาชนะใดหัวใจอุ่นด้วยแสงแรกของวันแต่ท้องฟ้าเบื้องหน้ายังมีอีกยอดหนึ่งรออยู่ผมตั้งใจจะไปดูอีกแสงของศรัทธาที่วัดภูยอดรวยวัดที่ตั้งอยู่บนภูเขาที่บางคนเรียกว่าทางขึ้นสวรรค์แต่คนขับรถขึ้นไปจริงๆจะรู้ว่ามันเหมือนสนามทดสอบใบขับขี่ภาคโหดมากกว่าผมเคยไปที่นั่นแล้วผู้คนหลั่งไหลไปกันแน่นขนาดรถจอดยาวเหมือนขบวนแห่ศรัทธาแน่นกว่าการจราจรช่วงปีใหม่แต่ครั้งนี้ผมอยากเห็นมันอีกมุมหนึ่งมุมที่ต้องฝ่าเข้าไปด้วยตัวเองจากถนนดำเรียบๆผมหักเลี้ยวเข้าสู่ทางลูกรัง6 กิโลเมตรตัวเลขมันดูสั้นแต่เวลาคุณขับรถอยู่บนทางดินแดงฝุ่นปลิวเหมือนฉากหนังคาวบอยหลุมบ่อเรียงตัวกันเหมือนตั้งใจจะทดสอบความเชื่อมั่นและช่วงล่างของรถป่าทั้งสองข้างเงียบมีเพียงเสียงล้อบดหินเสียงลมพัดยอดไม้และเสียงหัวใจผมที่ถามเบาๆว่าศรัทธามันต้องปีนสูงแค่ไหนถึงจะเห็นได้ชัดแต่ยิ่งสูงวิวก็ยิ่งเปิดเหมือนชีวิตยิ่งลำบากยิ่งให้เห็นคุณค่าของปลายทางผมคิดในใจแรงศรัทธาไม่ใช่แค่จำนวนคนไม่ใช่แค่ขนาดขององค์พระแต่มันคือแรงที่ทำให้คนเงยมองขึ้นฟ้าแล้วเชื่อว่าชีวิตมันยังปีนต่อไปได้และถ้าทางมันชันก็แปลว่าวิวข้างบนมันย่อมคุ้มค่าเสมอตอนนี้ผมมาถึงแล้วนะครับตรงที่บริเวณวัดภูยอดรวยนะครับจะพามาชมองค์พญานาคสีดำนะครับซึ่งเมื่อ3 ปีก่อนที่ผมมานี่ที่นี่โอ้โหคนเยอะมากนะตรงลานจอดรถนี่ถ้าไม่มีเสาร์อาทิตย์นี่มาแบบหาที่จอดไม่ได้เลยนะครับปีนี้นะต่างกันอย่างลิบลับเลยนี่ครับแตกต่างกันอย่างลิบลับเลยสามปีก่อนที่ผมมาเนี่ยจอดรถผมได้ไปจอดในป่าลึกๆมันไม่ใช่ละเดี๋ยวมาดูกันแสงแดดเริ่มแรงขึ้นเล็กน้อยผมเดินอยู่ในบริเวณวัดภูยอดรวยลมแรงต้นฤดูพัดต้นไม้แห้งๆเดินไปเดินมาท้องก็เริ่มหิวประท้วงเบาๆผมตั้งใจว่าจะมาหาอะไรกินที่หน้าวัดแถวนี้จำได้ว่าเมื่อ2-3 ปีก่อนที่เคยมาที่นี่ร้านอาหารร้านของฝากร้านน้ำเรียงรายกันเหมือนตลาดเล็กๆผู้คนเดินกันขวักไขว่บางคนถือดอกไม้บางคนถือธูปเทียนทุกคนต่างเดินขึ้นไปกราบพญานาคองค์ดำตอนนั้นศรัทธาดูเหมือนแม่น้ำใหญ่ที่ไหลมาไม่ขาดสายแต่พอมาวันนี้ร้านอาหารเหลืออยู่ไม่กี่ร้านผู้คนก็เบาบางลงมากเงียบจนได้ยินเสียงลมเดินเล่นบนหินผมแวะกินก๋วยเตี๋ยวร้านเล็กๆร้านหนึ่งชามธรรมดาน้ำซุปเข้มๆมีผักสดวางอยู่ข้างไม่ได้มีอะไรหรูเลยแต่ในเวลาที่หิวก๋วยเตี๋ยวชามนี้มันคือมื้อพิเศษของชีวิตระหว่างนั่งกิน
ผมมองออกไปที่ลานวัดแล้วก็คิดอะไรบางอย่างขึ้นมาสถานที่หนึ่งเคยคึกคักแล้ววันหนึ่งมันก็เงียบลงศรัทธาเองก็เหมือนกันมันมีช่วงเวลาที่รุ่งโรจน์ที่สุดแล้วก็มีช่วงเวลาที่เงียบลงเหมือนชีวิตของพวกเราบางช่วงเราประสบความสำเร็จมีคนรู้จักมีคนชื่นชมแต่บางช่วงเราก็ต้องเดินเงียบๆคนเดียวเหมือนลานวัดในวันนี้แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมคิดได้ตอนนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงนี้คือความเงียบไม่ได้แปลว่าความศรัทธาหายไปมันอาจจะแค่กำลังพักใจเหมือนชีวิตคนเราวันที่รุ่งโรจน์อย่าหลงคิดว่ามันจะอยู่กับเราตลอดไปและวันที่เงียบเหงาก็อย่าคิดว่ามันจะอยู่กับเราตลอดกาลเหมือนกันทุกอย่างมีจังหวะของมันเหมือนลมหายใจเข้าออกรุ่งโรจน์เงียบงันแล้วก็เริ่มต้นใหม่บางทีสิ่งสำคัญที่สุดของการเดินทางอาจจะไม่ใช่จำนวนผู้คนที่เดินมาพร้อมเราแต่คือการที่เรายังมีแรงเดินต่อและยังมีศรัทธาอยู่ในหัวใจแม้ในวันนี้ลานวัดเงียบชีวิตก็ยังต้องเดินต่อเหมือนพญานาคองค์ดำที่ยังคงนั่งนิ่งอยู่ตรงนั้นเฝ้ามองผู้คนผ่านการเวลาเงียบแต่ไม่เคยหายไปไหนเหมือนความหวังของคนเราบางครั้งก็ซ่อนตัวอยู่เงียบๆรอวันที่จะลุกขึ้นอีกครั้งแดดบ่ายของจังหวัดยโสธรร้อนแบบเงียบๆไม่ใช่แดดที่โหดร้ายแต่เป็นแดดที่ทำให้เราชะลอชีวิตลงอีกนิดหนึ่งระหว่างทางขับรถกลับบ้านรถผมต้องผ่านตัวเมืองยโสธรพอดีผมเหลือบมองนาฬิกาบ่าย2 โมงกว่าเวลาแบบนี้ยังพอมีที่ว่างเล็กๆให้การเดินทางได้แวะพักได้ผมเลยหักพวงมาลัยแวะเข้ามาที่สวนพญาแถนที่นี่มี2 สิ่งโดดเด่นมากอย่างแรกคือพญานาคองค์ใหญ่ตัวสีทองยาวเหยียดเหมือนกำลังเลื้อยออกจากก้อนเมฆอีกอย่างหนึ่งคือคางคกยักษ์ตัวใหญ่จนเหมือนมันกำลังนั่งเฝ้าเมืองยโสทั้งเมืองมองเผินๆเหมือนงานศิลปะแปลกตาแต่พอเดินเข้าไปดูใกล้ๆผมถึงรู้ว่าข้างในตัวพญานาคและตัวคางคกมันคือพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นเล่าเรื่องราวผู้คนวัฒนธรรมและเรื่องราวของบุญบั้งไฟผมเดินเข้าไปดูเงียบๆมีทั้งแผนที่เมืองเรื่องราวประเพณีบุญบั้งไฟเครื่องมือภาพถ่ายเหมือนกำลังเดินอ่านบันทึกชีวิตของคนทั้งจังหวัดแล้วผมก็คิดขึ้นมาว่าบางครั้งสิ่งที่ดูตลกในสายตาคนอื่นอย่างคางคกยักษ์กลับซ่อนเรื่องราวลึกมากเหมือนชีวิตคนเราบางคนดูธรรมดาบางคนดูไม่น่าสนใจแต่ถ้าเราเปิดเข้าไปดูข้างในจริงๆเราอาจจะเจอเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่กว่าที่คิดพญานาคเป็นสัญลักษณ์ของพลังคางคกในตำนานพื้นบ้านคือผู้ไปท้าทายพญาแถนจนเกิดฝนตกลงมา
เรื่องเล่าเหล่านี้มันฟังดูเหมือนนิทานแต่ถ้ามองให้ลึกมันคือเรื่องของมนุษย์ผู้ที่อยากควบคุมฟ้าอยากเรียกฝนอยากต่อรองกับธรรมชาติเหมือนกับทุกวันนี้ที่เราพยายามควบคุมชีวิตตัวเองให้ได้อย่างที่ต้องการแต่คำถามหนึ่งที่มันลอยขึ้นมาในหัวผมตอนเดินดูพิพิธภัณฑ์ชีวิตคนเรามันควบคุมได้จริงไหมเราพยายามวางแผนพยายามเก็บเงินพยายามสร้างอนาคตแต่สุดท้ายชีวิตมันจะเลี้ยวไปในทางที่เราไม่คิดไว้เสมอเหมือนกับการเดินทางของวันนี้ตอนเช้าผมไม่ได้ตั้งใจจะมาที่นี่เลยแต่สุดท้ายผมก็ยืนอยู่หน้าคางคกกลางแดดบ่ายของเมืองยโสธรชีวิตก็แบบนี้แหละบางครั้งสิ่งที่ไม่ได้วางแผนกลับกลายเป็นช่วงเวลาที่น่าจดจำที่สุดเหมือนกับการเดินเข้าพิพิธภัณฑ์เล็กๆแห่งนี้มันไม่ได้ยิ่งใหญ่แบบพิพิธภัณฑ์ระดับประเทศแต่มันเต็มไปด้วยเรื่องราวของคนธรรมดาคนที่สร้างประเพณีสร้างวัฒนธรรมสร้างเมืองแล้วผมก็คิดอีกอย่างหนึ่งคนเราชอบมองหาสิ่งใหญ่อยากไปภูเขาใหญ่อยากไปต่างประเทศอยากไปที่ดังๆแต่บางครั้งเรื่องราวที่มีคุณค่าที่สุดอาจจะอยู่ในเมืองเล็กๆที่เราขับรถผ่านโดยไม่รู้โดยไม่เคยหยุดดูมันเหมือนสวนพญาแถนแห่งนี้มันไม่ได้อยู่ในลิสต์สถานที่ท่องเที่ยวระดับโลกแต่มันเก็บตัวตนของความเป็นยโสธรเอาไว้คำถามที่ผมอยากทิ้งไว้ในคลิปนี้คือถ้าวันหนึ่งชีวิตของเรากลายเป็นพิพิธภัณฑ์ให้คนรุ่นหลังเดินเข้ามาดูเรื่องราวของเรามันจะเล่าอะไรให้เขาฟังมันจะเป็นเรื่องราวของความสำเร็จหรือเรื่องราวของการเดินทางหรือเป็นเพียงชีวิตธรรมดาที่พยายามใช้เวลาแต่ละวันให้ดีที่สุดบางทีชีวิตที่ดีอาจจะไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่แค่เป็นชีวิตที่มีเรื่องราวให้เล่าเหมือนเมืองเล็กๆชื่อยโสธรที่มีทั้งพญานาคคางคกยักษ์และเรื่องราวของผู้คนซ่อนอยู่เงียบๆกลางแดดบ่ายของภาคอีสานก่อนที่ผมกำลังจะกลับผมหันไปมองพญานาคองค์ใหญ่กับคางคกยักษ์อีกครั้งแล้วยิ้มเบาๆว่าเพราะการเดินทางครั้งนี้สอนผมอีกอย่างหนึ่งบางครั้งการแวะระหว่างทางก็สำคัญพอๆกับจุดหมายปลายทางแล้วสำหรับคุณล่ะระหว่างทางของชีวิตคุณเคยหยุดดูเรื่องราวรอบๆตัวเองไหมหรือกำลังรีบจนลืมมองมันถ้าคลิปนี้ทำให้คุณได้หยุดมองรอบตัวเองสักนิดการแวะยโสธรของผมก็คงไม่เสียเที่ยวเลยแล้วพบกันใหม่ในการเดินทางครั้งต่อไปครับ